ช่วยคิดช่วยทำอรุณสวัสดิ์ท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำเป็นเช้าวันที่4ที่เรายังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือจริงๆต้องบอกว่าไม่ได้ความรู้เฉพาะเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือเท่านั้นแต่หมายถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่างๆที่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยเพราะว่าจริงๆคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแค่มือถือเนี่ยอาจจะน้อยกว่าใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆเช่นไมโครเวฟเป็นต้นเพราะฉะนั้นจะใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่านี้ให้ปลอดภัยได้อย่างไรเรายังอยู่กับศาสตราจารย์นายแพทย์สมเกียรติวัฒนสิริชัยกุลนะคะผู้อำนวยการสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขหรือว่าสวรสและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชาญชัยไทยเจียมนะคะท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมไฟฟ้าจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรธค่ะสวัสดีทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์ค่ะคุยกันไปยังคือเข้าใจไปทีละขั้นว่าการทำงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของระบบโทรศัพท์มือถือนี่เป็นยังไงดูเหมือนกับว่า2 วัตต์นี่สูงสุดละแล้วก็มันก็ขึ้นลงขึ้นอยู่กับว่าโทรศัพท์ที่เราใช้ในขนาดนั้นมันอยู่ใกล้ใกล้ฐานแม่คือเสาสัญญาณมากน้อยแค่ไหนแปลว่าถ้าเรามีเสาเล็กๆเยอะอยู่ใกล้ๆเราเยอะเราก็คลื่นมาที่เราน้อยกำลังคลื่นมาถึงเราน้อยซึ่งมาถ้ากำลังคลื่นมาน้อยแปลว่าปลอดภัยไหมใช่ครับมีผลอย่างนั้นนะคะใช่ครับนี่ถ้าเกิดว่าคนอยู่ใกล้เสาใหญ่อันตรายป่ะตัวคนที่อยู่ใกล้เสาใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของโทรศัพท์สถานีฐานของโทรศัพท์มือถือนะครับผมพูดรวมไปถึงเรื่องของไฟฟ้ากำลังแรงสูงบางคนเขาบอกว่าถ้าเราอยู่ใกล้กับเสาไฟฟ้าแรงสูงอันนี้คือเสาไฟฟ้าแรงสูงจะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวใช่ไหมคะอาจารย์อันนี้เคยจริงหรือเปล่าอาจารย์อาจารย์สันนะอาจารย์สมเกียรติสันนะอย่างที่ WHO กำหนดครับว่ามัน 2B คืออาจจะเขาก็เลยต้องมีสเปคระยะว่าห่างเท่าไหร่ระยะห่างเท่าไหร่ที่กำลังมาตกกระทบร่างกายมนุษย์เนี่ยอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไม่อันตรายแน่ที่ไม่อันตรายในเรื่องของไม่ต้องอยู่ 2B นะคือไม่อันตรายเลยต้องมีระยะที่เหมาะสมค่ะอย่างบ้านเรากำหนดไหมคะกำหนดครับแล้วมีใครฝ่าฝืนไม่กำหนดตามนี้ไหมผมไม่แน่ใจนะครับแต่ผมคิดว่าในพูดกรณีของโทรศัพท์มือถือเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมดเนี่ยเราจริงๆเราไม่เคยผลิตเองเลยเราซื้อจากต่างประเทศมาตลอดมาติดตั้งเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมดก็คือตามมาตรฐานของสากลแล้วเขาก็ต้องให้กสทชตรวจว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือไม่หลังจากไปติดตั้งแล้วกสทชก็ต้องไปตรวจว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือไม่ที่มีความแรงไม่เกินมาตรฐานไม่มีผลในเรื่องของความร้อนที่เกินมาตรฐานนั่นคือกระบวนการที่เขาทำมีอะไรฝ่าฝืนไปกว่านี้ไหมคะกว่ามาตรฐานมันนี้ไม่แน่ใจต้องถามกสทชกสทชใช่แต่ว่ากลับมาที่จุดเดิมก็คือว่าอาจารย์บอกว่าโทรศัพท์มือถือใช้มากๆแล้วมันก็แค่ความร้อนเพราะมันเป็น non ionize แล้วถ้าเกิดสบายใจได้ครับสบายใจได้แต่ว่าอาจารย์บอกว่าอย่างของพวก ionize เนี่ยหรือว่า non ionize เองที่ให้ความร้อนอย่างเช่นประคบหรือว่าใช้ในการรักษาเนี่ยมันก็มาเป็นครั้งคราวถูกไหมคะอาจารย์แต่โทรศัพท์มือถือเราใช้ตลอดมันตลอดนี้มันไปกระตุ้นเซลล์ทำให้กลายพันธุ์เป็นมะเร็งอะไรอย่างนี้เป็นไปได้ไหมก็ยังยืนยันว่าเป็นnon ionize ซึ่งก็ไม่มีผลต่อเซลล์หรือสิ่งต่างๆที่เป็นสารพันธุกรรมภายในเซลล์นะฮะไม่มีผลครับพวก ionize เท่านั้นพวกรังสี X หรือรังสีกัมมาเท่านั้นถึงจะไปมีผลต่อโมเลกุลของ DNA ที่เป็นสารพันธุกรรมของเซลล์นั้นๆซึ่งถ้าเกิดมีไปปรับเปลี่ยนสารพันธุกรรมบางตัวก็ทำให้เซลล์มันมีการแตกตัวหรือแบ่งตัวแบบแปลกๆมันก็กลายเป็นมะเร็งได้มีรายงานทางการแพทย์จากประเทศอื่นในโลกนี้ไหมคะว่ามีคนพยายามจะทำนะครับแต่ปรากฏว่าไม่มีผลการทดลองที่เด่นชัดที่บ่งบอกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้ก่อให้เกิดมะเร็งได้ยังไม่มีครับทางในฐานะเป็นวิศวกรเองนะคะอาจารย์มันเป็นไปได้ไหมคืออันนี้ไม่มีงานวิจัยทางการแพทย์บอกทางวิศวกรมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมถ้ามันโดนบ่อยๆความร้อนบ่อยๆในเรื่องของความร้อนเนี่ยโดยทฤษฎีก็คือว่าพอร้อนพอเลิกใช้ความร้อนจะหายไปไม่สะสมไม่สะสมความร้อนจะหายไปแต่ในกรณีที่คนเราก็ยังมีความกังวลว่าทฤษฎีที่พูดไว้เนี่ยมันเป็นจริงทางปฏิบัติ 100% หรือไม่ไอ้ที่ว่าพอเลิกใช้ความร้อนก็จะหายไปเนี่ยก็เลยมีกลุ่มงานวิจัยที่เป็นกลุ่ม
เรียกว่าศึกษาเชิงระบาดวิทยา เดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาให้อาจารย์เล่าให้ฟังว่างานวิจัยเชิงระบาดวิทยา มีคำตอบว่าอย่างไรเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อเมื่อสักครู่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชันชัยพูดค้างเอาไว้บอกว่าได้มีการศึกษางานคนทำงานวิจัยเกี่ยวเชิงระบาดวิทยาใช่ไหมคะอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องการใช้โทรศัพท์มือถือนะคะอาจารย์ ใช่ครับ ผลออกมาเป็นยังไงบ้างคะ ครับผมที่อ่านบทความวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้มากๆครับอาจจะอ่านจนถึง200 กว่าเปเปอร์นะครับที่เคยอ่านมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพูดไปในทิศทางเดียวกันว่ามันเป็นกลุ่มที่เป็นผลกระทบเรื่องของความร้อนเท่านั้นนะครับแต่ก็ยังมีคนสนใจที่ว่าจากรูปนี้นะครับว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยมันประกอบด้วยอวัยวะต่างๆแตกต่างกันนะครับโดยคุณสมบัติของวัสดุที่ประกอบเป็นร่างกายมนุษย์เนี่ยผมพูดวิศวะนะโดยวัสดุที่ประกอบเป็นร่างกายมนุษย์เนี่ยแต่ละส่วนของอวัยวะเนี่ยก็มีเป็นคุณสมบัติของวัสดุที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นไอ้คลื่นเหล็กไฟฟ้าที่มันตกกระทบแล้วเนี่ยมันมีผลต่อความร้อนเนี่ยนะแต่ละอวัยวะตัวละส่วนต่างๆก็ไม่เท่ากันครับพอเขาพูดนี้เขาบอกอ้าวอย่างนี้โรคต่างๆเนี่ยนะมันก็อาจจะเกิดขึ้นในหลายโรคสิเต็มไปหมดเลยอย่างเช่นปวดศีรษะแต่อันนี้มันเป็นนะหญิงก็ยังเป็นนะใช้โทรศัพท์มือถือนะมันร้อนแล้วมันรู้สึกมึนอะไรอย่างเงี้ยไหมเป็นไปได้ไหมเป็นไหมครับเป็นไปได้การแพทย์เป็นไปได้นะเป็นไปได้ครับอันนี้อาจจะใช่ปวดศีรษะครับถ้าความร้อนนะฮะความร้อนต้องหยุดต้องเลิกใช้ต้องวางอาจจะเป็นเพราะว่าคุยมากไปมึงฮะแล้วก็คุยงานหรืองานที่เครียดอ่ะมันมีปัจจัยมากมายฮะคนเราเนี่ยมันต้องปฏิสัมพันธ์ใช่ไหมถ้าเราจะจิตใจสงบเนี่ยนะเราก็ไม่ปวดหัวอาจจะแบบกำลังเม้งลูกน้องเลยประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษาอย่างนี้เนี่ยค่อนข้างจะยากเพราะว่าค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็มีความหลากหลายปัจจัยหลายอย่างมากครับเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมันมีปฏิสัมพันธ์เนี่ยบนล่างเนื้อเต็มเนื้อรอบๆตัวหมดเลย360 องศาเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างจะยากในการที่จะมา define ว่าตัวแปรใดเนี่ยเป็นตัวแปรที่สำคัญในการที่ทำให้ก่อเกิดโรคอันนี้คือกรณีของปวดศีรษะโรคอื่นกรณีนี้ผมขอเสริมคุณหมอสมเกียรตินิดนึงคืองานวิจัยในเรื่องปวดศีรษะเนี่ยมีค่อนข้างออกมาเยอะนะครับที่บอกว่าเป็นแต่ผลจากการศึกษาแปลว่าพฤติกรรมของผู้ใช้อันนี้ตัวอย่างเช่นบอกว่าอย่างเช่นบอกว่าคุณขับรถคุณก็ใช้โทรศัพท์มือถือแม้เขาว่าเป็นกฎหมายห้ามแต่หลายๆคนทำอยู่กับโทรศัพท์มือถือเหมือนกับกินข้าวคุณก็ใช้โทรศัพท์มือถือเล่นเกมแชททั้งวันนี่แหละที่คุณเวียนหัวเนี่ยแหละครับผลงานวิจัยสังคมก้มหน้ามัวแต่ก้มหน้าเงยมาเวียนหัวอันนี้ไม่เกี่ยวกับเครื่องไฟฟ้าเลยใช่ครับเวลาเราสายตาเนี่ยนะครับเพ่งอยู่ที่ใดที่หนึ่งนานๆเนี่ยนะฮะแล้วเวลาเราพักสายตามาดูข้างนอกเนี่ยเรารู้สึกมึนแล้วก็อะไรเงี้ยมันปรับตัวลำบากตัวสายตาเองนี่ก็ล้ามาก่อนใช่ไหมซึ่งอันนี้ก็จะทำให้มีผลต่อสภาพทางร่างกายด้วยครับแปลว่าอยู่ที่พฤติกรรมการใช้ถูกต้องครับไม่ได้มันปวดหัวมาจากคลื่นส่งแม่เหล็กเครื่องส่งคลื่นแม่เหล็กมาไม่ใช่ใช่ครับคนละส่วนกันโรคอื่นล่ะคะอาจารย์คะมีโรคอารมณ์ฉุนเฉียวซึมเศร้าคลื่นไส้พวกนี้พฤติกรรมของผู้ใช้เป็นหลักนะครับปัญหาในการมองเห็นเช่นกันครับพฤติกรรมของผู้ใช้ตาจ้องอยู่กับสิ่งเล็กๆนานๆตามันก็เบลอลายมะเร็งเนื้องอกในสมองอันนี้มีงานวิจัยเยอะแล้วก็เป็นฮอตอิชชูนะครับมีงานวิจัยที่บอกว่ามีผลแน่ๆเลยเรื่องคลื่นเหล็กไฟฟ้าเนี่ยมีผลแน่ๆถ้าเกินเกณฑ์มาตรฐานก็ต้องกลับไปที่เดิมนะครับว่าตัวของเสาส่งหรืออะไรก็ตามเนี่ยเรากสทช.หรือหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบต้องดูแลว่าเกณฑ์มันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือไม่พรุ่งนี้วันสุดท้ายที่จะได้คุยกันแล้วนะคะต้องเอาให้จบว่าโรคต่างๆยังไงแล้วถ้าจะใช้ปลอดภัยใช้ยังไงติดตามพรุ่งนี้วันนี้ขอบพระคุณศาสตราจารย์นายแพทย์สมเกียรติวัฒนสิริชัยกุลนะคะจากสวรส.และขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชันชัยไทยเจียมจากมสว.ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะสวัสดีครับ